สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเหมียวเมาส์ทุกคนเหมียวเติมใจกลับมาแล้วครับเคยไหมครับที่เงินเดือนออกปุ๊บความรู้สึกมันเหมือนเราเป็นมหาเศรษฐีชั่วคราวอยากได้อะไรก็ซื้อไปหมดแต่พอผ่านไปไม่กี่สัปดาห์เงินไปไหนหมดไม่รู้ทั้งที่ก็ไม่ได้ซื้อบ้านซื้อรถอะไรเลยนี่หว่าถ้าคุณพยักหน้าในใจอยู่แล้วก็แสดงว่าคุณกำลังตกหลุมพรางของจิตวิทยาการเงินโดยไม่รู้ตัวครับวันนี้เราจะมาเปิดโปงกลไกที่ซ่อนอยู่ในสมองของเราที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ความจริงที่น่าตกใจและเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินไปตลอดชีวิตครับก่อนอื่นเหมียวอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าการที่เราใช้เงินเกินตัวไม่ใช่เพราะเราโง่หรือไม่มีวินัยอย่างที่ใครหลายคนคิดแต่มันคือผลพวงจากกับดักทางจิตวิทยาที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวันตั้งหากล่ะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึง3กลไกทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในสมองของเราซึ่งเจ้ากลไกพวกนี้แหละครับที่ทำให้เราต้องควักเงินจ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างไม่รู้ตัว 1. Fleming Effect ผลกระทบจากกรอบความคิดเคยไหมครับที่เห็นป้ายลดราคาจาก 1,000 เหลือ 500 บาทแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคุ้มมากทั้งที่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้อยากได้ของชิ้นนั้นเลยก็ได้นั่นแหละครับคือ Fleming Effectที่ทำให้เรามองเห็นส่วนลดเป็นกำไรในเชิงจิตวิทยาซึ่งกระตุ้นให้เราอยากจ่ายเงินมากขึ้นเรามาดูเคสที่ลึกกว่านั้นลองนึกถึงคำว่าค่าธรรมเนียมกับค่าบริการสิครับฟังดูแล้วรู้สึกต่างกันไหมครับทั้งที่จริงๆแล้วมันก็คือเงินที่เราต้องจ่ายเหมือนกันแต่คำว่าค่าบริการกลับฟังดูนุ่มนวลและยอมรับได้ง่ายกว่านี่คือพลังของ Fleming Effect ที่นักการตลาดใช้มาโดยตลอดครับ 2. นะครับ Sunk Cost Fallacy ความเข้าใจผิดเรื่องต้นทุนจมอันนี้เจอบ่อยมากโดยเฉพาะกับคนที่ซื้อคอร์สออกกำลังกายซื้อคอร์สเรียนออนไลน์แล้วเรียนไปได้แค่ไม่กี่ครั้งแต่ก็ยังฝืนไปเรียนต่อจนจบเพราะรู้สึกว่าเสียดายเงินที่จ่ายไปแล้วทั้งที่จริงๆแล้วการฝืนทำในสิ่งที่เราไม่ชอบมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรกับเราเลยก็ได้ลองนึกถึงการดูหนังถ้าเราซื้อตั๋วหนังมาแล้วแต่ดูไปได้ครึ่งเรื่องแล้วรู้สึกว่าหนังมันไม่สนุกเลยการที่เราทนดูต่อจนจบเพราะเสียดายเงินค่าตั๋วก็เป็นหนึ่งใน Sunk Cost Fallacy เช่นกันครับทางเลือกที่ดีกว่าคือการลุกออกจากโรงหนังแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่เกิดประโยชน์กับเรามากกว่าใช่ไหมครับ 3. Mental Accounting การบัญชีในใจสมองของเราจะแบ่งเงินออกเป็นบัญชีต่างๆโดยอัตโนมัติครับเช่นเงินเดือนคือเงินสำหรับใช้จ่ายรายวันเงินโบนัสคือเงินสำหรับเปย์ตัวเองซึ่งนี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายคนกล้าที่จะใช้เงินโบนัสหมดไปกับการช้อปปิ้งได้อย่างสบายใจทั้งที่จริงๆแล้วมันก็คือเงินก้อนเดียวกันนั่นแหละครับเคสที่น่าสนใจก็คือการที่เราเปย์ตัวเองด้วยเงินเดือนก็รู้สึกผิดแต่ถ้าได้เงินโบนัสมาเรากลับรู้สึกว่าสมควรที่จะได้รับรางวัลซึ่งเป็นกับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้เราใช้เงินได้อย่างไม่มีหยาบยั้งชั่งใจครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนขึ้นเหมียวมีเรื่องเล่าของน้องเอกมาฝากครับน้องเอกเป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่เริ่มต้นชีวิตมหาวิทยาลัยด้วยความตื่นเต้นเหมือนเด็กทั่วไปแต่ความตื่นเต้นนั้นก็มาพร้อมกับบัตรเครดิตใบแรกตอนแรกน้องเอกใช้บัตรเครดิตอย่างมีสติครับจนกระทั่งวันหนึ่งน้องเอกเห็นป้ายประกาศคอนเสิร์ตวงโปรดและเพื่อนๆก็ชวนไปน้องเอกเลยตัดสินใจรูดปรื๊ดบัตรเครดิตเพื่อซื้อบัตรคอนเสิร์ตให้เพื่อนๆทุกคนเพราะมองว่าเดี๋ยวเงินเดือนจากงานพาร์ทไทม์ออกก็โปะได้แต่สุดท้ายเงินเดือนก็ไม่พอครับน้องเอกต้องจ่ายหนี้ขั้นต่ำไปเรื่อยๆจนดอกเบี้ยทบต้นทบดอกหนี้สินเริ่มพอกพูนสุดท้ายน้องเอกต้องมานั่งคิดทบทวนชีวิตใหม่ทั้งหมดครับสิ่งที่น่าสนใจคือมุมมองของน้องเอกต่อเงินตอนนั้นน้องเอกมองว่าเงินคือความสุขในระยะสั้นที่ได้จากคอนเสิร์ตแต่เมื่อหนี้สินเข้ามาเงินก็กลายเป็นความทุกข์ในระยะยาวทันทีครับบทเรียนจากน้องเอกก็คือการกระทำเล็กๆที่เรามองข้ามไปอย่างการรูดบัตรซื้อตั๋วคอนเสิร์ตเพราะมองว่าเป็นรางวัลให้ตัวเองสุดท้ายมันก็กลายเป็นหนี้สินก้อนโตได้ในที่สุดครับเรื่องของน้องเอกไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยครับและที่สำคัญคือมันมีทางออกเสมอเหมียวมี3ทิปส์ง่ายๆที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงครับ 1. ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนจะซื้อทุกครั้งที่กำลังจะซื้ออะไรสักอย่างลองถามตัวเองดูครับว่าเราต้องการสิ่งนี้จริงๆหรือแค่อยากได้ในตอนนี้แค่คำถามนี้คำถามเดียวก็ช่วยให้เรายับยั้งชั่งใจได้เยอะเลยครับ 2. เปลี่ยนวิธีมองเงินลองมองเงินให้เป็นเครื่องมือครับไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี
ลองคิดดูว่าถ้าเราเอาเงิน 10,000 บาทนี้ไปลงทุนในหุ้นเราจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้อีกเท่าไหร่หรือถ้าเราเอาไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเราจะมีโอกาสในการทำงานมากขึ้นขนาดไหนครับ 3. หาที่ปรึกษาทางการเงินถ้ายังรู้สึกว่าการจัดการเงินเป็นเรื่องยากการหาที่ปรึกษาทางการเงินก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับลองเริ่มต้นจากพี่ๆที่มีความรู้ในเรื่องนี้หรือจะลองหาข้อมูลจากหนังสือดีๆสักเล่มก็ได้ครับท้ายที่สุดแล้วเหมียวอยากฝากไปว่าเงินไม่ใช่ตัวกำหนดคุณค่าในชีวิตของเราแต่วิธีที่เราจัดการกับเงินต่างหากที่จะกำหนดอนาคตของเราเพราะฉะนั้นมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเงินของเราทีละเล็กละน้อยเพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิมในทุกๆด้านนะครับเงินซื้อความสุขไม่ได้แต่การมีเงินซื้ออิสรภาพได้สำหรับวันนี้เหมียวเติมใจต้องขอตัวลาไปก่อน